ตีมโบ๊ทอันนี้นะร้านอะไรซิลเวอร์เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านนี่เป็นท่ออะไรอ๋อควันอาหารเยอะเนี่ยมีสตอเกือบหมดแล้วอร่อยมากเหมือนเมืองไทยเลยล่องอันนี้อะไรซึ่งมีอะไรไก่เต้าหู้เต้าหู้ไม่เต้าหู้ที่จะมีหนูคล้ายฟองเต้าหู้นะแล้วก็ผักแล้วก็มีเต้าหู้มีหมูอ่ะเต้าหู้นิ่มน่าเป็นชิ้นหมูนะลองทานเขาบ้างพอก